ชุดใหม่ทำงานเลยไหมเจ้าเริ่มทำงานแล้วมาลาแครี่เหรอมาลาแครี่เลย แล้วให้ผิดไก่เขาตบหัวกันยับเลยดิ ดีเฮ้ยเซตมาไอ้สัตว์ สักพักแม่งต่อยกันข้างหลังเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าสองคนนี้คือ ไหน ดาราเก่า เล่าให้ฟังซิว่าที่ไม่เจอกันหลายปีเนี่ยมึงขึ้นไดเวอร์ล่าสุดมาอะไรเช็ดเค อุ้ยไปอีกนี่เลย ไป บอลนายกไง เอ มึง อ แบกกีตาร์ไปเล่นอยู่ไง ไปทำอะไรยำตำบอลอะไรมาบ้างไหนมาเล่าให้พี่ฟังซิให้พี่อัปเดตหน่อย พี่ผมใช้ชีวิตปกตินะผมอยากเป็นผู้ชาย humble ผมอยากแบบให้คนเห็นผมแบบโตขึ้นบ้างโยน เอางี้ humble หรือ หำบวม หำบวมคือไม่ใช่เชี่ยพอเราแบบอายุแบบเยอะขึ้นอ่ะจริงแม่งแบบว่าเราก็แบบ อุ้ยอยู่ดีก็มาทางการอีปั้นขอร้องอย่ามาทางการ ไอ้ที่ก็ทางการนิดนึงไอ้สัตว์ คิดไงมาออกรายการกู เพิ่งขึ้นรถ แป๊บนึงนะเนินเบรกมันก็ได้ คิดไงถึงมา ไปทำอะไรมาบ้างไหนเล่าซิ ก็ไม่ได้ออกนานแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆชวนก็แบบอ่ะบอกได้แล้วก็ประเด็นคือผมเป็นนับมา2 ปีกว่าละ เล่าให้พี่ๆเขาฟังซิว่าไม่รับงานเพราะว่า พี่อะไรมีพี่อยู่คนเดียวไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ขับมาตั้งนานอ่ะมึงรู้ใช่ไหมว่ามึงอ่ะใส่เกียร์ธรรมดาอยู่เมื่อกี้กูเพิ่งตบกลับมาให้กูว่าทำไมรถมันลากรอบยาวจังเลยวะไอสัตว์มองหน้าปัดโอ้ตัว M มึงก็ลากรอบงืดโอ้กับ F1 เรื่องไงเนี่ยไหนเราทำอะไรมาบ้างไหนพี่สัมภาษณ์ดิ ทำไมถึงไม่รับงานเล่าให้พี่โอ๊ตฟังหน่อย เล่าหน่อย ติดกอล์ฟ อยากติดกอล์ฟ อยากเป็นโปรกอล์ฟจริงๆก็คือหมด ระหว่างตีกอล์ฟกับตีนี่กูชอบตีหวังนี่จริงไหมนี่จริงไหม เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับพี่ โอเค เฮ้ยใช่หรอ เดี๋ยวนี้มันแบบมันไม่ต้องเสียตังค์แล้วพี่ เป็นไงเชียร์ ล้อเล่น เชียร์เพื่อนผมเชียร์ ล้อเล่น ข่าวคุณเยอะอยู่นะ ไหนข่าวว่าอะไรบ้าง ดูคนเขามาเล่าให้ผมฟังตลอด ไหนบอกไม่เล่าไอ้สัสแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเวลาพิทเล่าอ่ะไทม์ไลน์มันตรงไม่ตรงไม่รู้มันเป็นไทม์ไลน์เมื่อ นี่กูอุตสาห์พยายามจะหนีเรื่องผู้หญิงให้มึงแล้วนะ หนีหน่อย เนี่ยเล่าให้ฟังทีว่าตอนในกระบวนการที่เราจะไม่รับงาน2 ปีเนี่ยทำยังไงบ้าง มึงบอกเลยเหรอว่ามึงไม่รับ2 ปีเลยเหรอ คือผมเป็นดีเพรส เฮ้ย ผมซึมเศร้าอีกที่ใช่ทุกคนรู้ เราไม่รู้ไง มึงไม่รู้ใช่ไหม แล้วไงต่อ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็แบบรู้สึกเราเบื่อเราทำงานมันเหมือนมันจำเจ มันไม่ใช่ผิดที่งานหรอกมันผิดที่ตัวเรานี่แหละที่เรามี mindset แปลก ตอนนั้นเราคิดว่าอะไร ๆเราคิดว่าไอ้เหี้ยงานแม่งเหมือนเดิมว่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยบทก็ได้รับบทเดิมๆรู้สึกว่าการแสดงหรืออะไรเงี้ยแบบวิญญาณนักแสดงมันไม่สิงเข้าร่างกาย ไม่เฉิดฉาย มันไม่เฉิดฉายมันเบื่ออยู่ในซิสเต็มเดิมๆโปรดักชันเดิมๆไปโทษรอบๆทุกอย่างหมดเลยยกเว้นตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าไอ้เหี้ยตอนนั้นบุพเพจบไงโอ้โหเงินเยอะว่ะ เงินเยอะว่ะ เชี่ย เงินเยอะ แสงกำลังมา ถึงเวลาละที่เราจะอยู่ทำงานแล้วเป็นคนหาตัวเอง โยนรู้ป่ะการที่มันบอกว่าอยู่ทำงานของมันนะ มันเอาเบอร์ผู้จัดการออกจาก IG เฮ้ย ปิด DM ขาย RM 1 เรือน รถตู้เวลไฟฟอร์ดมัสแตงขายทุกอย่างแล้วกำเงินเป็น10 ล้าน แล้วบอกว่ากูจะเลิกรับงานแล้วไปติด ไม่แต่ช่วงนั้น เฮ้ย คนบ้า ช่วงนั้นต้องบอกน้องๆเพื่อนๆในวงการว่าอย่างไอ้ตั้มเงี้ย ว่าอย่าหาท อย่างไอ้ตั้มผมเคยสนิทมันมาก ตอนนั้นเจอมันก็บอกว่าเฮ้ยแบบมันก็ตกใจแบบไอ้เหี้ยมันพี่ป้านแบบไม่สนิทกูเราหรือเปล่าแบบอันฟอลโล่กูอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนั้นผมอันฟอลโล่แบบคน ำมันอันฟอร์หมดมันอันฟอร์กูด้วย ใช่มันอันฟอร์มหมดเลย มันไม่ตามกันเลย แล้วสักพักก็ตามใหม่ ผมอันฟอลแบบแทบทุกคนเลยเพราะว่าอย่างแรกเราอะเวลาเราเห็นแบบทุกคนทำงานอะแล้วทุกคนอยู่แบบไปปาร์ตี้กันไปสนุกกันอะเราแม่งกลายเป็นเวลาเราเห็นเราซัฟเฟอร์ว่ะ หรอ ตอน แล้ นั้ วน พวกกับปั้นจันกับบทเพลงใหม่ครับ อันฟอร์อียอ อันฟอลมันก็เข้าได้นะก็เลยอ่ะอันฟอลทุกคนแม่งก็ทำอะไรดีวะไปตีกอล์ฟแล้วกันตีกอล์ฟเพราะเราชอบเล่นกีฬาก็ไปหมกอยู่กับกอล์ฟนี่แหละแม่ง2 ปีอ่ะ2 ปีที่ไม่ทำเฮี้ยอะไรเลย แต่ว่ากูเห็นมึงแข่งจริงจังนะเพราะ ก็แข่ ไอ้ ง ที่อาร์ตบอก แข่งพี่โอ๊ตแข่ง แบบโปรทัวร์นะพี่โอ๊ตไม่ใช่แบบทัวร์แบบคน โปร ปก เล ติ ย นะ แต่ในกอล์ฟก็มีความเครียดอีกเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราจะอยากจะเป็นโปรทัวร์ เรา อยาก บอก เทิ ว่า ร์น เรา โป จะ ร ได้ตำแหน่งดีดิจะได้คะแนนดี มึงถึงขนาดเทิร์นโปรเลยปะ คือผมยังไม่เทิร์นพี่โอ๊ตแต่ว่าผมได้รับแอสเซปเข้าไปในแมตช์ของมืออาชีพผลงานก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าไอ้เหี้ยเราแม่งแบบเพิ่งมาเริ่มใช่ป่ะแล้วบวกกับเราแม่งแบบมีความแบบกดดันเราอยากจะทำให้ทุกคน ชมเรา เราอยากจะแบบสักเซสในอะไรสัก อยากได้รางวัลอ่ะ เพราะว่าเดิมทีเราก็แบบเวลาเราดำเนินชีวิตมาเราก็แบบประสบความสำเร็จเป็นขั้นๆไว้ย พอเรารู้สึก stable ปั๊บแม่งคราวนี้พอเราทำแล้วมันไม่ดีปั๊บเราก็รู้สึกหาอย่างอื่นทำพอทำกอล์ฟปั๊บแม่งก็แบบไอ้เฮียไม่ดีสักทีว่ะไม่ดีสักทีก็เริ่มแบบ ยากด้วยสปอร์ต ก็เริ่มเครียดรู้สึกตีกอล์ฟไม่มีความสุขละแต่ก็ยังดื้อตีจนกระทั่งแบบตัดภาพมาเงินหมดไอ้สัตว์ 2 ปีหมดเลยเหรอ 2 ปีกว่า 3 ปีอ่ะ แล้วไปใช้อะไรบทอ่ะ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านั้น แต่ว่า
กอล์ฟอะใช้เงินเยอะอยู่นะพี่โอ๊ต ก็จริง ไม่ก่อนหน้านั้นคือไปเที่ยวออกทีอะผมไม่ได้ออกกับไอ้พวกไอ้พิษนะ ออกก่อนหน้านั้นอะออกกับพวกเพื่อนออกกับรุ่นน้อง ที่โรงเรียน ใช้เงินวันหนึ่งอะมี 6-7 หมื่นอะมีอะ วันละ6-7 หมื่นเหรอ ผมจะเหี้ยอะไรอ่ะ ทำเหี้ยอะไรอ่ะ ก็ทำทุกอย่างอะ ก็ทำเหี้ยนั่นแหละ ทำเหี้ย ก็ทำเหี้ยนั่นแหละ ทำเหี้ยนั่นแหละ ทำเฮียทำระยำทุกอย่างที่ทำได้อะแม่ไม่รู้เพราะว่าสมมติอะ แม่รู้แล้วแหละ เวลา แม่ก็รู้ เวลาเงินเข้ามาในบัญชีอะ อ่า มันเก็บเข้าบริษัทส่วนหนึ่งใช่ไหม อ่า ตอนนั้นอะจำได้กำเงินสดมีเงินสดอยู่ในบัญชีตัวเอง4 ล้านอะแป๊บเดียว ศูนย์เหรอ ก็ใช้เวลาเนี่ยนะก็คือในเงินในบัญชี4 ล้านอะที่บอกว่าหมดอะก็คือมันหมดเพราะเราใช้ 3 ปี 4 ล้าน เที่ยวเล่นอย่างเดียว บันเทิงอย่างเดียว บันเทิง ไม่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าสมมติกูนะ ในมุมกูคิดว่าถ้า 3 ปีแล้วมึงใช้ 4 ล้านอ่ะกูว่ามันไม่ได้มาก ไม่มาก มันเฉลี่ยปีละล้าน ปีละล้าน ปีละก็เฉลี่ยเดือนละแสน มันเร็วกว่านั้น ปีละ2 ล้าน เพราะว่าพอมันมีปัญหาปั๊บเนี่ยหมายถึงว่าคราวนี้ผมก็ต้องเอาเงินบริษัทออกมาใช้ละ อ๋อ ผมบอกเป็นตายตัวไม่ได้แต่ว่าต้องบอกว่า แต่ใช้เยอะ ใช้เยอะเดือนหนึ่งมีต้องมี2อ่ะ2 ถึง 3 แสนอ่ะช่วงนั้นนะแล้วพอคราวนี้ก็รู้สึกไม่ คือมันไม่มี stable เงิน แล้ว เข้ามาเลยไงพี่โอ๊ตไม่มี ใช่มันไม่มีเงินเข้าแล้วแม่ก็เดินมาบอกว่าป้าจันเงินในบริษัทอ่ะ จะห มัน มด เริ่ม แล้ว ติดลบแล้วนะ อ่ามั มันจะลังจะติดลบแล้วนะป้าจันต้องหาเพิ่มเข้ามานะมันไม่โอเคแล้วนะ อืม ก็ยังไม่ตื่นตัว เพราะยังรู้สึกว่าจัดการกับสมองตัวเองไม่ได้ ยังหาวิธีการจัดการว่ากูจะกลับมาอะไรยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันนิ่งขึ้นกลับมาสู่ความจริง คือไม่ได้เป็นคนหลงชื่อเสียงนะ เข้าใจ เว้ย เข้าใจ แต่แค่รู้สึกว่า ต้องใช้เงินละ กูหาตัวเองไม่เจอตอนนั้น อืม แล้วพอเสร็จแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกลับมาใช้สติมากขึ้น เอาง่ายๆก็คือมึงหลงทางแหละมึง หลง ลอส อ่ะ มึงลอสอยู่แป๊บ ห นึ ลง งละ แบบ หลงทางอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอยู่ในจุดไหนดีอะไรอย่างเงี้ ถู ย กต้องหลงทางรู้สึกว่าไอ้เหี้ยโอกาสก็ไม่วิ่งเข้ามาไม่อะไร แต่อย่าลืมว่ามึงต่างหากที่เอาตัวเองอ่ะไม่ไปอยู่ในที่ที่มีโอกาส ใช่ตอนมีโอกาสมึงก็ไม่ทำให้มันดี ไม่ต้องพูดมากนะ แล้วสิ่งนี้ สอนจังไอสัตว์ สิ่งเนี้ยคือหมอบอกหรือว่าคิดเองได้ คือหมอบอกแค่เรื่องของการจัดการอารมณ์ อ่า วิธีการคิด แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะเรื่องของซึมเศร้าอ่ะยาก็ช่วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องตกผลึกหรือว่ามันต้องไอ้นี่ด้วยตัวเองใช่ไหมพี่โอ๊ต ตัวเองเท่านั้น มีความคิดด้วย ตัวเองเท่านั้น วันหนึ่งมันไม่ไหวแล้วมันจะ ยาก็ช่วยไม่ได้ มันจะมี2 กรณีคือคนที่บอกว่าเฮ้ยกูยอมแพ้กูไม่เอาอะไรละกับอีกอันหนึ่งคือเชี่ยกูต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ดูแล้วนี่ ตอนนี้สู้แล้ว สู้แล้วแด สู้ ก แล้ว เหล้ายับ คือมึงใช้ชีวิตเหมือนเหมือนกันนะ ใช่ แบบล้มลุกแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกอย่างเงี้ย ใช่ครับพี่แข็ง ทำงาน สตรองเป็นบางครั้ง เออ ใช่ แป๊บเดียวก็นิ่ม บางทีก็ใช้ยาช่วย บางทีก็เหี่ยวอะ แล้วพอรู้ตัวเอาตอนไหนมาสัก3 ปีได้ไหม ตอนแรกไอพิษบอกก่อนว่าแบบไอ้ป้านมึงควรจะกลับมาทำงานใช้ชีวิตบาลานซ์ ไม่ใช่พี่โอ๊ มึ ต งต้องรักเพื่อนมึงมากนะ โอ๊ต เพื่อนมึงคนฉุดมึง มั ก น ลับนะ ขยันแข่งกอล์ฟรู้ไหมแข่งกอล์ฟโปรทัวร์มี 144 คนปั้นจัดได้ที่เท่าไหร่รู้ป่ะ143 เอ้า แล้วคนที่ 144 ลาป่วยไอ้สัตว์ เก่งเหรอเก่งเป็นไรที่หลังอ่ะ กูเลยบอกว่ามัน ที่หลัง ไอ้เหี้ยตีเอาสนุกเหอะ พี่ กลับ ฟั มาง นะ มึงอย่ามาตีเอา กลับมา ตำแหน่งเลย พี่ฟังนะทีหลังอะเอาแบ็คดรอปกูมาตั้งก็ได้แล้วพูด ให้กูเล่า แล้วพูดไทย ไม่ กู เดี๋ยวจะหาว่ามึงพูดคนเดียวไงก็มีที่กู สัตว์ กูเป็นเพื่อนมึงไง อินดี้คนอิน กู ดี้ จะเอารายการมึงมาเป็นพื้นที่ในการแก้ต่าง ก็นี่ไงมันก็ต้องมีแบบ ไอ้ หัว แม่ ข้อ คนดูอาจจะคิดว่าผมพูดหยาบคายคำแรกที่แม่งโทรมาแม่นี่มึงเป็นคนพูดจริงถามโอ้โหจะสิ้นปีเริ่มปีใหม่มึงจะแม่กูเลยเหรอต่อ สอง นะ คนแล้วที่2 คนมันนั่งอยู่ข้างหลัง ไอ้ เพื่ เหี้ย อน แม่ง ตี จะ กัน ไม่ทะเลาะกันมันดีกว่า มันก็เลยบอกให้บาลานซ์ชีวิตออกมาเจอเพื่อนบ้างอ่ะพอเจอเพื่อนปั๊บเราก็รู้สึกไลฟ์ลี่ขึ้น โอ้โหไลฟ์ลี่เลยทำ ไม่ ได้ ฟังก่อนดิ ใช่ไลฟ์ลีเกิร์ด เราก็เจอเพื่อน เจอน้อง เจอไอ้พวกน้องรุ่นที่มันเล็กจากเราไอ้พวกเจไอ้แบงค์ไอ้พวกนี้พอเราเห็นพลังชีวิตมันเห็นพลังชีวิตมันเห็นวิธีคิดมันเราก็รู้สึกว่าก็เลยรู้สึกว่าไอ้เฮ้ยเราแม่งไอ้เฮ้ยแทนที่จะก้าวนำมัน หรือว่าก้าวไปพร้อมๆกับมัน ตอนนี้ไปตามหลังพวกมันไม่ใช่เรื่องงาน แต่เป็นเรื่องวิธีคิด ก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยกลับมามองตัวเองเอาไงดีวะก็คราวนี้ก็หาทรงก่อนหาทรง ดูเหลี่ยมก่อน ดูเหลี่ยมก่อน ใช้ชีวิตไปด้วย หาล่อง หาล่องเริ่มหาล่องตอนนี้แบบก็เริ่มหาล่องเจอละออกไปเที่ยวเจอคนเจอไว้รับพลังงานเข้ามา รับความสุขเข้ามา รับความสุขไปต่อยอดทำนี้ตอนนี้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเวลาทำงานก็ต้องทำอย่างมืออาชีพทำจริงจัง ไม่แต่อย่างหนึ่งที่มึง
เป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะไอ้ปั้นมึงเป็นคนทำงานดีนะ ขอบคุณมากครับพี่โอ๊ต ว่ามึงเป็นคน เต็มที่ มึงเป็นคนที่มืออาชีพนะ เต็มที่ อันนี้คือเรื่องไอ้ เต็มที่ ชีวิตที่มึงจะมาไอ้เหี้ยอีเหล็กเคกขาไอ้สัตว์หลง ถูกต้ ทา อง งในเรื่องของมึงนะ ถูกต้อง แต่ว่าหมายถึงว่าในพาร์ททำงานอ่ะกูชื่นชมนะ ใช่ ขอบคุณครับพี่ คนทำงานแบบ เต็มที่ ใช่ พลอยอย่างวันนั้นอ่ะที่เราไปฮอลลีวูดเป็นไง อ่า ไอ้ปั้นโคตรท็อปฟอร์มนะทั้ง ไอ้ ที่ ปั้นท็อปฟอร์ม ทั้ มาง ที่ไอ้ ก เฮียปั้นแฮงค์แบบโอ้โหแบบ มันแฮงมาก มึ นะ งแทบจะไม่ได้นอน แฮง เลย แบบคือตอนก่อน 5 4 3 2 อ่ะ นางแบบยมมากนะ แต่พอ 5 4 3 2 ปุ๊บ มันตีลังกาเลย ก็นัดกอง 10 โมง 8 โมงปั้นจันยังไม่นอนเลยอ่ะ แต่นั้นไม่ใช่ สายอ่ะ แต่ทำได้ดีนะ แต่นั้นไม่ใช่เรื่องที่ดี ถูกต้องไหมเราคุยกัน อยู่ ที่ responsibility อยู่ คุยเรื่องผลงาน เออ เราไม่คุยเรื่องหลังบ้านทุกคนดูแลตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเจ็บใจตัวเองมากที่สุดคือตัวเองอะถนัดที่สุดคือเรื่องการแสดงถูกไหมพี่ อ่า เพราะเราโตมาจากทางนี้ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอหลังๆเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราไม่อ่านบท เราแม่งออโต้ไพลอตตลอด คือหนึ่งมันเคยมีประสบการณ์รักไก่ไปอ่านบทหน้าเซตวันนี้มาคุยกับน้องๆน้องๆบอกเฮ้ยเจอคนแบบเนี้ยจะไม่ว่าจะคุยกับไอ้เจก็ตาม หรือคุยกับไอ้ใบเฟิร์นก็ตาม มันบอกเลยบอกว่าไอ้เฮียพี่ป้านแบบมึงมีศักยภาพมากกว่านี้ แต่มึงไม่ทำมันออกมามึงอะทำอยู่ประมาณ ลวก 30-40%แล้วคนอย่างพวกกูทำงานอะแล้วกูเห็นมึงทำงานอะกูไม่อยากทำกับมึงมันพูดตรงๆอย่างนี้ผมเลยนะวันล่าสุดบังเอิญเจอกันก็เลยนั่งคุยกันหน่อยมันก็เลยบอกว่าไอ้เฮียกลับมาทำเหอะกลับมาอินกับมันหน่อย แล้วประจวบกับวันล่าสุดนั่งคุยไอ้เจขึ้นรถมานั่งคุยกันมันก็บอกว่าเฮียพี่บ้านเป็นผมพูดตรงๆนะผมเป็นรุ่นน้องแต่ผมพูดตรงๆแบบเฮียพี่แบบพี่ไม่อ่านบทนี่ผมแบบในฐานะนักแสดงเนี่ยโคตรเฮีย ไอ้ เหี้ย ป้า เลย คิดดูดิขนาดพออย่างเงี้ยคือกูอยากเล่นอะไรแบบนี้นะ แต่กูอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องกูต้องมาทำกันบ้านคูณ 2 คูณ 3นุ้ย เพื่อให้ แบบ รู้เรื่อง ให้มันรู้เรื่องหนึ่งนะให้รู้เรื่อง 2 คือให้อ่านให้ออกว่าเขาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยนะในระหว่างที่มึงแม่งเก่งธรรมชาติโดยที่มึงไม่ต้องอ่านอ่ะนั่นคือโคตรโชคดีแล้วอะมึงควรจะแชร์สิ่งนี้ไว้นุ้ย ใช่ก็เลยแบบ เอาไหม รู้สึกแบ ปั้ บ นถามว่าแชริสแปลว่าอะไร เก็บไว้ ไม่ใช่ จริงๆมันถ้าเป็นแบบลากศัพท์สเปนเลยมันมาจาก chorizo เหรอ ใช่ chorizo ใช้ลูกโซ่ มึงควรจะแบบ ใช่ แฮปปี้กับสิ่งเนี้ยที่มึงมีอ่ะเออ เรียกทนายเลยใช้ลูกโซ่ ใช่เป็น charis แต่ว่าถ้าเป็นลากศัพท์จากสเปนคือ chorizo เราเปิดบินไหมล่ะ แต่จริงๆอ่ะป้านมึงแม่งโชคดีมากมึงเก่งเว้ยแต่มึงแค่ไม่เห็นตัวเองว่ามึงเก่ง แต่ตอนนี้ก็กลับมาเข้ารอยแล้วใช่ไหม ครั ล่ะ บตอนเนี้ยมันไม่ใช่กลับมาพี่ คือผมอายุเยอะแล้วเนาะ มันเป็นโค้งสุดท้าย ถ้ามึงคิดไม่ได้ตอนเนี้ยก็ไม่ได้แล้ว ก็เตรียมตัวเลี้ยงหลานเลย ก็ต้องบอกว่าปีเนี้ย โอ้ย สตาร์ทต้นปีเนี่ยแม่งคือกูจะทำเอาทุกอย่างกลับคืนมาให้หมด เออเก่งมากมีกู อืม ไป ไฮไฟว์แต่คืนนี้ต้อ ยัง ง ไป ไง ร้านพี่โอ๊ตก่อน เกเร ไม่พี่โอนแล้วรู้ไหมเวลามันเกเรแล้วคือไอ้ป้ามันเป็นคนที่เต็มที่ทุกอย่างแม้กระทั่งเวลาไปสังสรรค์อะไรเงี้ยเราก็ดูสังอยู่มันจะเต็มที่มาก แล้วมันจะเต็มที่สมมติว่าเรากลับบ้านตี 2 ตี 3วันจันทร์จะไปนู่นเลย6 โมงเช้า7 โมงเช้า เฮียลากเหรอ เต็มที่แล้วตื่นเช้ามานะกูจะได้รับโทรศัพท์ละไอ้เฮียเพชรมึงเลิกชวนกูไปกินเหล้าด้วยนะ มึงนี่มันเฮี้ยจริงไอ้เฮี้ยกูจะพอเลยนะกูไม่ไหวแล้วมึงรู้ไหมว่าคือกูเหนื่อยขนาดไหน ไอ้เฮียไอ้คนชวนตี 2ไม่หลับแล้วไอ้สั แล้ ส วมึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อยมากเลยเฮี้ยตอนนี้แล้วมึงบอกให้กูบาลานซ์กูบาลานซ์ไม่ได้ไอ้สัตว์กูบาลานซ์ไม่ได้กู มึง ทำ ไป ได้แค่ เต็มที่ นี้ กับทุกอย่างไง แล้วทำไมมึงไม่ดูแลตัวเองเลยไอ้เฮี สิ่ง ย ที่กูตอบว่าอะไรรู้ป่ะได้เลยป้านเอาพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อนเดี๋ยวอีก2 วันเจอกันนะเพื่อนอีก2 วันมาอีกแล้วไปไหนก็บอกว่ารอมึงพักให้เต็มที่เดี๋ยวร่างกายมันหายเดี๋ยวมันอย่างใหม่เอง แต่ว่ามันก็เป็นคนรักเพื่อนแบบสุดชีวิตเหมือนกัน ถูก นะ ต้อง เออ ณวันที่มันเหนื่อยอ่ะปากมันไม่เอาทุกอย่างปากมันด่าทุกอย่างแล้ว ด่าทุกอย่าง แต่พอมันหายเหนื่อยปุ๊บมาอีกแล้วไปไหน นี่แหละคือสิ่งที่ต้องแก้คือเรื่องว่าสุดได้แต่สุดในปริมาณที่พอดีถูก เอ ป่ะ อ ถูก ต้อง ป่ะ ดู เฮี แล ย ตัว ถู เอก ง ป่ะ ด้วยอะไรเงี้ย แต่ เดี๋ยว ตอนนี้มึงกลับมาทำงานรับงานทุกอย่างเต็มสเกลเหมือนเดิม ตอนนี้เต็มสเกลครับ เพราะว่าเอาจริงๆงานผมเพิ่งกลับมาทุกอย่างเปิดเนี่ยประมาณ 2 เดือนก่อนหน้านี้ ตอนแรกอะก็ยังไม่มีอะไรมากก็ทำรายการพิษเนาะ แล้วก็มีรายการวอล์กพอยต์ มี ไง มีรายการ Workpoint อันนั้นอ่ะอย่านับเลยเพราะมันเป็นรายการวาไรตี้ป่าปลาย ไม่ ทุกคนก็ ไม่ได้สม่ำเสมอ วน ไม่ได้ กัน ประจำ วนกัน ไป ไป เป็นเกสอะไรมาอย่าง ใช่ เงี้ย ครับ อ่า ตอนนี้ก็ทำรายการมีละคร เห็นมีรายการกับบอยปกรณ์ มี อ่ะ บอย เป็น ประกรณ์ เฟย ตอนนี้เป็นเฟยแล้วครับ อ่า เป็นเฟยแท็กเพื่อนเที่ยว ของโมโนป่ะ ของโมโนพี่ อ่าแล้วมีเราไปจีบเด็กโมโนบ้างไหม ไม่ได้ครับพี่จีบไม่ได้เพราะว่าเรามืออาชีพแล้วน้องๆเขาน่ารักทุกคนนี่ แล้วก็มีละคร ละครอะไร ละครชื่อเลิฟรักฮักข้าวซอยเล่นกับน้องเอสเธอร์แล้วก็มีสี่เสือแดนสยามมีบอยประกรณ์มีปั้น แม้ชีกลับมาชีก็มีเล่นละครมีแบบ เคน เนาะ มีเต้ย สำหรับปีหน้าก็เป็นปีที่จะทำงานอย่างเดียว ทำงานเต็ กลับ ม มาแล้ว ที่ กลับมาทำงานแล้ว ต้องกลับมางานเต็ม ลูก ที่ ค้าอะไรติดต่อมาได้หมด ติดต่อมาได้แค่ไปกราบเท้าเลยครับเดี๋ยวผม จริงหรือไม่ที่คุณอยากออกซิงเกิล ว้าย อุ๊ยฮะ
โน้ตไอสัตว์มีวันหนึ่งบอกไอพีททำเพลงกันเถอะทำเพลงก็บอกมึงทำเลยปั้นนายอยากทำเพลงอะไรมึงส่งเพลงอะไรมาให้ฟังพวกแอนิเมะอะเพลงญี่ปุ่นล็อกเหมือนแอนิเมะอะ เจล็อกเหรอ ดาบพิฆาตศูนย์เงี้ยเหรอ นั่นใช่ บอกปั้นคุยอะไรอะมึงเอาบอกว่าปั้นล็อกไอสัตว์ปั้นร้องใจเกเรเหมือนเดิมไหมปั้น ไม่เอา มึงรู้ไหมพี่โอ๊ตเอามึงเป็น cover อะมึงบอกไอสัตว์จะทำเพลงกลับมาทำเพลงสักรอบนึงขอเพลงแอนิเมะ ไม่เศร้าเลยเหรอ ในฐานะคนอยู่ในวงการเพลงเศร้าเลย เพลงอนิเมะทำไม ทาลาเราเนี่ย โอ้ยเก่าไอสัตว์ เหรอ แล้วใหม่ เรื่องนั้นเหรอ อันนั้น หรือว่าฟิลเซสยา มี ตีดี กูไปไม่ถูกเลยมันเดินมาบอกเงี้ยก็บอกว่าก็ลองได้ไม่มีอะไรผิดถูกอยู่แล้วนึกออกไหมทำเพลงไม่มีผิดไม่มีถูก อนิเมะทำไม แบบไหนเอาเปิดให้พี่โอ๊ตฟังแล้วเพลง ลองดู เผื่อพี่โอ๊ตเป็นไอเดียไปทำเพลงของตัวเองบ้าง ไม่เอา ฉันอยากจะบินไปไกลๆแล้วเจอกันนะที่ยังฝากซ้อนอยู่ทุกเช้า เราลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าป้าจะต้องทำเพลงแบบอันนี้จริงๆ แล้วจะต้องคอลแลบกับใคร เอางี้ หมายว่าโปรดิวเซอร์กับใคร โอ๊ตประโมท กลับไปที่ก๊อฟกลับไปที่ก๊อฟกลับไปเทิร์นโปร แล้วชอบร้องเพลงมากไปร้านเหล้าขอร้องเพลงทุกรอบ มัน แล้วเพลงที่เลือกร้องเพลงคือน นทนนท์ แล้วไหนยังไม่เล่าเลยเนี่ยช่วงที่หายไปกับพวกพี่เนี่ยไปทำอะไรเละเทะบ้างเล่าสิ เละเทะผม มี ก็ ไหมขวดเบียร์ตีหัวอะไรมีไหม มีอีกปะ เล่ายากเหมือนกันนะ ไอ้เรื่องใช้กำลังอะไม่มีแล้วพี่ เคยเชื่อ ผมมาศิษย์อาจารย์เบียร์ โอ้ยคนตื่นทันเหรอ ใช่ตื่นทัน ผมตื่นทันงานทุกเช้าอะอะไรของพี่เนี่ยพวกนี้ผมอ่านธรรมะจริงๆนะ อ๋อเหรอ เหรอ ผมนั่งสมาธิวันละ10 นาทีนะ โอ้ เอา แต่ งี้ แต่ถ้าคือไหนแดกเหล้าอ่ะก็อาจจะไม่ได้นั่ง แต่วันที่ว่างอะนั่งจริง เอางี้เดี๋ยววันนี้มึงไปบาร์กูใช่ป่ะ ๆอ่าฮะ เดี๋ยวกูให้มึงนั่งสมาธิหน้าร้านก่อน พี่ผมนั่งที่บ้า ก่อน นเข้า ผมนั่งที่บ้านก่อนไปก็ได้พี่ ไม่ก่อนเข้า แต่ระวังนะพี่โอ๊ต นั่ง อย่าเอาผู้หญิงไปอยู่แถวๆไอ้ปั้นนะ ทำไมอะไอ้บ้าไอ้ปั้นน้องกูมันไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ โอ้โห มีอะไรมึงก็เล่ามาสิ มึงพูดอย่างเงี้ยคนผู้หญิงน้องๆ อ๋อ ผู้หญิง มึงว่างอยู่ค่ะมึงว่างอยู่ค่ะมึงหาเมียอยู่ ว่างแต่ประเด็นคือผู้หญิงทั่วประเทศเขาจะกลัวกู ไม่ยอม กลัวเขาชอบบอกว่าตลกดีนะ อา ล่ะ จารย์เขาอาจจะมีคนคุยบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันพูดอย่างนี้ดีกว่าได้ดูแบบ เออ ตั้งใจเดียวมีคนคุย ไม่มีไอ้ปั้นมีที่ไหนไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรพี่ เออ ไม่ใช่มันจะเอาจริง ๆ ก็สนุกตามภาษานะ ไม่จริงสนุกเกินไปบ้านสนุกเกินไป เราเป็นฟิลกินจุ๊บกินจิ๊บป่ะหรือไง มันกินจุ๊บกินจิ๊บไม่ได้แล้วพอคนเขามีลูกมีแม่มีพ่อมี อ้าว แม่ มึงช้อยแบบนั้นเหรอ เขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมว ทุกวันเนี้ยกูคือของเล่นของผู้หญิง ว้าย เฮ้ บอก ย ไปเป้า เอางี้มันบอก บอกไปเปล่า มันบอก ปั้น กูบอกว่าเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้พวกเราหล่อมากเลยว่ะ ว้าย เฮ้ย กูไม่ได้พี่กูไม่ได้พูด กูว่า ไอ้ ช่ พี่ วง อย่าตัดออกเลยเสียเหลี่ยมหมด กู เสียเหลี่ยม เรียบ กูว่าช่วงใกล้ๆ ไอ้พีท 40เนี่ย ไอ้พีทพูด ช่วงนี้กูคือท็อปฟอร์มออนพอยต์สุดๆที่ อ้าว ปั้น มึงเอา คน จ ดี ริ ยว ง หรือ นะ เปล่า ไอ้ป้าน กูแก่มาก กูรู้สึกว่าตอนที่กูอายุประมาณใกล้ๆ40อะกูรู้สึกว่ากูสวย กูก็รู้สึก เออ เพราะว่ากูชอบ อันนี้คือเราพูดตัวเองหรือว่าคนอื่นพูดให้ฟัง ไม่ตัวเราเอง เราพูดกับตัวเองหรือคนอื่น เรา พูดว่า เรา ตัว เรา สวย หลอนตัวเองอยู่ว่า อ๋อ เรารู้สึกว่าเราอะในช่วงเนี้ยดูแลตัวเองดีแล้วเรารู้สึกว่า เหรอ เราสวยในด้านแบบดูแล คือมัน ไม่ได้บอกว่าเราสวยไม่ใช่ คือถ้าบอกเป็นต้นไม้ เราดูดี น่าสนใจ เราดูดีเราดูดี บอกเป็นต้นไม้เนี่ยต้นไม้ถ้าต้นเล็กๆอะมันก็ออกดอกใช่ไหม อ่า แต่มันยังไม่สวย อ่า มันต้องโตให้เต็มที่ก่อนใช้เวลาหลายปีมันจะได้นอกจากมีดอกปั๊บกิ่งก้านใบมันจะแผ่กว้างมันจะดูแบบสง่างาม แล้วมึงโตเต็มที่แล้วตอนนี้ โตเต็มที่แล้วแต่รากฝอยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ รากฐานเมื่อ อ้าวพี่โอ๊ตไม่ชอบพี่โอ๊ตตอนเวอร์ชันนี้เหรอ พี่ก็ชอบผมว่าพี่ชอบตอนเนี้ย ไม่กูชอบตอนกู30มากกว่า กูชอ จริ บ ง ตอ ป่ะ นพี่โอ๊ต เพราะว่าอะไร เพิ่ง สนุก ใช่ เพราะว่ามันไม่ต้องเครียดมันมีบิส เพราะ เน ต ส อน เย นี้ อะ เรา ใช่ปะ เรามีหัวโขนอีกหัวหนึ่งแล้วไง ใช่ เราต้องดูแลคนเยอะ แต่คือปั้นเองก็ไม่มีอะไรหรอกคือปั้นก็สนุกไปตามเรื่องนั่นแหละแล้วก็ สนุกเราเคยรู้สึกว่าเราสนุกเกินไปไหม ก็สนุกผมคือมันเป็นสันดานอะ สนุกเกินแขกแดกเกินเจ้าภาพอยู่แล้วเชี่ย ไอสัตว์ติดอ่างเลยก็สนุกก็สนุก ก็สนุกก็ดูเพื่อนๆรอบๆก็ดูแฮปปี้ดีบางทีเราเดินออกไปเราก็อยากจะเป็นผู้ชายมาดขึมนะ เออ แต่จบที่เต้นถอดเสื้อไม่ได้ ไม่ ใช่ ใช่ อยากเป็นผู้ชายบ้านขืนไม่สัตว์จบมัดขำไม่เหี้ย แต่ผู้ชายตลกผู้หญิงชอบนะคะ เออ เออ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด ก็ถึงได้แดกทุกคืนไง เห็นไหมล่ะ แดกล่าพอดีเฮีย เล่าสิพิษเล่าสิ เออแบบเนี้ย เรารู้เยอะเราก็เล่าสิ ไอ้เหี้ยมันเล่าไม่ได้เลยอ่ะ เล่าดี เล่าสิเล่ามาสิพูดออกมาเดี๋ยวคอนเทนต์นั้นแหละ กินอิ่มนอนหลับด้วยกันเพื่อนจันเป็นคนกินอิ่มนอนหลับทุกคืน อุ๊ย ไม่เอ้ยพี่ไม่เอา เอา ไม่ได้พูดอะไรเลย อยากรู้ ไอสัตว์
ร้องขอชีวิตเลย กูเล็งอยู่โกโปรไหนกูต่อยโกโปรทุกอย่าง กูต่อยดับหมดเลยเนี่ย แล้วปั้นมึงพอมึงกลับมาทำงานแล้ว ครั อะ บพี่ ไออาการที่มึงเศร้าหรือว่าที่มึงแบบ ที่ เนี่ย depress มันหายไปไหม depress หายไปเย เอ อะ อมัน ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม มันจะมีบางแวบที่มันยิงตรงมาเหมือนกันพี่โอ๊ อื ต ม แต่ว่าผมอะใช้คติที่ว่าวันที่เรารู้สึกควบคุมตัวเองได้อะ อืม นั่นไม่ใช่ตัวชี้วัด วันที่เรารู้สึกดี เรารู้สึกว่าเราก้าวออกจากบ้านพร้อมไปเผชิญปัญหา อันนั้น อืม วันนั้นไม่ใช่ตัวชี้วัด อืม แต่วันที่เราเหนื่อยอ่อนแอแล้วเราเจอปัญหานี่แหละวันนั้นน่ะคือวันชี้วัดว่าเรา มึ จะ งหายยัง เราหายหรือยัง เราจะ ใช่ไหม ข้ามมันไปได้หรือเปล่า ตอนนี้พอมันเจอปัญหาปั๊บเราจะกลับมา 1 2 3ถอยหลัง 1 2 3ก่อนเลยไปตั้งหลักจะไม่โกรธก่อนคิดกว้างๆก่อนไอ้เหี้ยเพราะเขาหรือเพราะเรา ถ้าเป็นเพราะเราแก้ที่ตัวเรา แต่ถ้าเป็นเพราะเขาไม่ต้องไปแก้ก็คือโอเค คิดแทนเขาเลยว่าไอ้เหี้ยเขาอาจจะมีปัญหาอย่างนี้ว่ะ อืม เขาเลยรีแอคชั่นกับเราแบบนี้ แต่ว่าพอมึงกลับมาทำงานเยอะๆด้วยเปล่ามันเลยทำให้มึงรู้สึกว่าชีวิตมึงมีคุณค่ามากขึ้นป่ะ ที่จริงแม่งใช่เลยนะพี่ จริงเพราะเวลาวันที่เราไม่ทำงานอะเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ค่อยมีคุณค่าเว้ย ถูกต้อง แบบไอ้เหี้ยมันลอยไปลอยมาแบบ เห็นเพื่อนเขาไปเที่ยวกันทำไมกูมานั่งตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบเรา คือไอ้โรคนี้มันคือโรคย้ำคิดย้ำทำด้วยป่ะ หมายถึงว่ามันคิดแบบรีพีทอ่ะ มันน่าจะเป็นโรคที่มันลิงก์กันนะพวก depress พวก คือมัน แพนิคพวกอะไรเงี้ยมันเป็นอาการกลุ่ม มัน เดียว พว กั ก น กลุ่มเดียวกัน คือมันอยู่ที่ว่าบางอย่างพี่โอ๊ตอาจจะเป็นแพนิคเด่นอย่างนี้อันดีเพรสเด่นแต่มันก็จะมีความกังวลขึ้นมาถามว่าวันนี้เวลาเดินออกไปมีความมั่นใจเปล่าไม่ได้มีนะแต่การเอ็กโพสออกไปด้วยแบบความมั่นใจอ่ะบางทีมันกลบ ช่วย ความไม่มั่นใจของเรา มันช่วย เรื่องอะไร อืม มันแบบมันอาจจะแก้กันโดย โดยวิธีการทำ วิธีการ ได้ ใช่ ซึ่งเรามาดูตัวเองบางทีถ้าเรามั่นใจจริงๆอ่ะเวลาเราออกไปอ่ะแล้วเราไปทำอะไรมาแล้วแต่เรากลับขึ้นรถหรือตื่นมาเราจะไม่กิลตี้ในสิ่งที่เราทำเลยแต่อันเนี้ยเป็นคนที่คิดตลอดว่าแบบเชี่ยกูทำอะไรลงไปวะคนไม่จะมองกูแบบนี้อย่างนี้แต่ว่าตอนที่ทำอ่ะมันเหมือนตัวเองอ่ะเป็นคนเหมือนกดสวิตช์พอเจอคนปั๊บความเป็นเอนเตอร์เทนแม่งออกไปปึ้ง อยากให้ทุกคนขำอยากให้ทุกคนมองมาที่เรา มีลอง แบบ เนอะ เอ้ยเราอยาก อืม มันถามว่ามีชีวิตอย่างนี้มันเหนื่อยเลยเว้ย เหนื่อย บางทีมันแอบเหนื่อยแล้วบางทีมันกลับมาแม่งเศร้ากับตัวเองด้วยแม่งแบบไอ้เฮ้ยเอ้ยแบบบางทีเขาอยากให้คนอื่นเห็นเราในมุมจริงจังแต่ในขณะที่คนอื่นมองว่าเราเป็นคนแบบตลกเฮฮาอะไรก็ได้ที่จริงมันไม่ใช่ทั้งหมด อยากให้คนอื่นเห็นมุมที่เราจริงจังแต่เราจริงๆแล้วเราเป็นคนจริงจังจอมแก่นอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่จริงจังตอนจังเฮ้ยไม่ใช่อะไรหรอกเข้าเก่งนัก เหมือนจะดีไอ้เหี้ยติดตลกอีกแล้ว เอางี้ดีกว่าผมรู้ข่าววงในมาว่าคุณสองคนเนี่ยเคยทะเลาะกัน อุ๊ย จริง จริง ตอนทำรายการค่าน้ำน ค่าม น้ำนม ไหนคุณเล่าดิตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนี่ตอนนี้คอนเทนต์เลยนี่เดี๋ยวคนเอาไปปั่นต่อในทิกตอก เป็ เล น ย ไฮไลท์เหรอ ไฮไลท์เลยพิษจริงหรือไม่ครับว่าคุณพิษกับคุณป้าจันนี่เคยทะเลาะถึงขนาดเลิกคบกันเพราะว่ารายการค่าน้ำนมครับ มันเลิกคบกันไม่ได้หรอก ทุกวันนี้ มึงเลิกคบกันไปแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่แค่ตอนนั้น ตอนนี้ก็จะเลิกอยู่ไอ้เหี้ย อันนี้ โโห ไงหนึ่ง เฮ้ย รอบ แหวนปะเนี่ยแหวน แล้ว ปะ แหวนด้วย แหวนขอโทษ ไอ้เหี้ย เร็วเล่าดี ตอนนู้น ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้ มัน นติดกอล์ฟ เออ นัดกองมี เออ แขกรับเชิญ2 เทป เออ เฮ้ย10 โมงกันแล้วไม่มาโอ้สงสัยว่าไอ้ปั้นตื่นสายนี่นะเฮ้ยฮัลโหลไอ้เหี้ยไม่รับสักพักโทรว่าไงเพื่อนมึงอยู่ไหนอะสระบุรีไงอยู่สนามกอล์ฟโอ้โหขนลุกสู้อีฝนขนลุกสู้บอกเอาใครอะกลัวไอ้อีฝนมึงเดินไปบอกพี่ทาดิ เออ ไอ้เหี้ยแบบทำตัวไม่ถูกกันอะ เออ เพราะว่าไอ้เหี้ยพิธีกรไม่อยู่อะ เออ ก็เป็นอีฝนไปบอกโอ้โหแกโทรหาคนป๋อมแปมปิงปองเหี้ยอะไรมาเต็มไปหมดอะ เออ รอบนั้นก็เลยบอกเฮ้ยเลิกทำรายการนี้ดีกว่าพอก่อนมึงไม่พร้อม อืม ล่าสุด อันนี้ตลกแต่เกือบด่ามันกัน3 เดือนที่แล้วปั้นกูอยากเลิกโคบมึงมากเลยว่ะไอ้เหี้ยนัดกองถ่ายกัน2 คนมันไม่มีแขกไอ้ปั้นแม่งตอนคืนก่อนหน้านั้นอ่ะคืนก่อนวันที่จะถ่ายอะสมมติเราถ่ายวันนี้แม่งโทรมาตอนเช้าเลยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยพีทกูตกเครื่องว่ะอ๋อโอเคไอ้เหี้ยแล้วยังไงอ่ะเหี้ยเมื่อคืนหนักสัตว์ตกเครื่องเลยว่ะคืนก่อนหน้านั้นนะ คืนก่อนหนานั้นนะ โอ ไม่ เค ยังไม่ใช่เกินที่ทำงาน ไม่ใช่วันที่ทำงาน อ๋อโอเคแต่พี่ก็ไม่ได้พูดเรื่องทำงานเพราะว่า เออ คิดว่ามันอยู่ในคิวอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้นเว้ยความคนทั่วไปเนี่ยเวลาเราคิดว่าพี่โอ๊ตโทรบอกพี่ชื่อกูตกเครื่อง เออ เราจะคิดว่าอะไร เดี๋ยวเขาจะซื้อตั๋วใหม่ ซื้อตั๋วใหม่รอบต่ บิ อน ไป มา รอบต่อไป วันรุ่งขึ้นก็ถึงเวลาถ่ายไอ้เฮียก๊อฟเลขา เออ ก๊อฟบอกว่าแม่หนูว่าวันนี้รู้สึกแปลกๆทั้งที่เพิ่งเลยเวลานัดกองไป15 นาทีเองนะแม่ เงียบแปล วัน ก นี้หนูมีความเซนส์แปลกๆว่ะแม่ บอกเอาโทรหาไอ้ปั้นดิโทรหาไอ้ปั้นดิโอเคโทรหาปุ๊บไม่รับโทรหาผู้จัดการพี่ฝนไอ้ปั้นอ่ะไอ้ปั้นอยู่สมุยไงเอ้ยจะอยู่ได้ไงเมื่อวานบอกตกเครื่องไงมันก็ต้องขึ้นเครื่องดิมันตกเครื่องใช่ มันก็เลยนั่งเรือกลับจากสมุยมากรุงเทพไอ้สัตว์โอ้คนเฮียอะไรวะไอ้เฮียแทนที่มึงจะตกเครื่องแล้วก็ไปต่อไปเลยบอกว่าเฮ้ยตกเครื่องเหรอคุณนั่งเรือจากสมุยกับกรุงเทพเลยไอ้เฮียวันรุ่งขึ้นเวลาถ่ายมันยังไม่ถึงเลยเฮีย
บอกโทรด่าว่าไอ้ปั้นมึงถ่ายแม่งลุกเลยฮะมีถ่ายเหรอพี่พูดอย่างนี้แม่งนั่งเรือจากสมุยกับกรุงเทพอ่ะ มึงแล้วทำไมถึงนั่งเรือ ชิลดีอยากลอยต่อ อยากใช้ชีวิตเหรอ ชิล ทำโซนมันประหลาดเลย ถามส่วนเฮียอยู่ประเทศไทย คือผมเข้าใจว่าแบบไอ้เหี้ยมันคืนนึงมันคงถึงแล้วอ่ะแต่มันไม่ถึง สมุยได้เฮีย แล้วมึงไม่ได้คำนวณเวลาเลยเหรอว่ามันกี่ชั่ว ก็ โม ผ ง มคำนวณแต่แบบเหมือนผมมึนกับฤทธิ์เหี้ยอะไรบางอย่าง ชีวิตส่วนตัวเป็นไงบ้างตอนนี้ ชีวิตส่วนตัว โสด ตอนแรกมันก็มีคนคุยนะ อ่า เพราะว่าผมมันสะดุดบ่อยว่ะพี่โอ๊ต อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆคือ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่นิ่งพอ เสียกู20,000นะปั้น แป๊บนึงอยู่เฉยๆแป๊บนึง โอเค โอ้ย ต่อเพื่อนต่อ โอ๊ย เพื่อนต่อเพื่อน โอ้ยก็ว่าจะแบบคลิปลุกไอ้เหี้ย มันต้องมาคีฟหรอไอ้สัตว์ พี่พลอยได้เจ็บสัตว์ เห็นคนอื่นขึ้นมาเขาก็ค่อยๆพูด โอ้ย ใช่ไหม เทปก่อนหน้ามึงอ่ะก็ไม่ดีเหมือนกันก็ไม่ดีเหมือนกัน ไม่ก็ชีวิตส่วนตัวไม่มีอะไรพี่โอ๊ตผมแค่รู้สึกว่ากลับมาสุดท้ายอ่ะไม่อยากโทษใครแล้วมันไม่สามารถโทษใครได้ ต้องโทษตัวเอง เราไม่นิ่งพอจริงๆฉะนั้นการไม่นิ่งพอผู้ชายไม่นิ่งพอคบกับใครมันก็สวิง อืม มึงต้องรู้จักนิ่งก่อน พอนิ่งปั๊บ relationship มันก็จะนิ่งไปด้วย มันก็จะดีไปด้วย ผมมันแบบคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มึงมากันล่อน กระล่อนหาเลยกระล่อนที่ได้กระล่อนที่ได้ คือเอาตามจริงคือยังชอบมันอย่างหนึ่งคือ รู้ว่าตัวเองไม่ได้ดี ที่จะมีความสัมพันธ์อ่ะ แต่มันยอมรับนะ บางคนจะบอกเฮ้ยไม่กูดีอะไรเงี้ยไอ้ป้านบอกว่าสามารถบอกผู้หญิงได้เลยบอกว่าเลิกคุยกันเถอะกูเฮียอย่างนี้เลย แล้วมันก็บอกว่าแล้วมันก็มาปรึกษาใช่ป่ะบอกว่าป้านกูไม่ต้องพูดอะไรเลยมึงพูดกับตัวเองมึงว่ามึงเป็นคนดีปะล่ะเฮียว่ะจบงั้นเพราะฉะนั้นจะเลิกกันแยกทางกันไม่คุยกันเรื่องปกติ ก็ยอมรับ คือก็อยากมันก็อยากจะมีคนที่แบบอยู่ด้วยจริงๆ มันอาจจะไม่เจอคนที่แม่งตรงจริตแบบบ้าๆวอเหมือนกันอะไรอย่างงี้ป่ะ ถูกมัน ติดเหงา มันไม่ มันไม่ใช่บ้าบออะพลอยแต่มันเป็นฟิลแบบ พลังงานพลังงานมันอยาก พลังงาน energy เหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะ คือป้าไม่ได้ต้องการคนบ้าป้าต้องการคนที่แบบ คนที่เขารับความบ้าของมึงได้ก็ เอาเรา โค อยู่เอาเราอยู่ในทางใดทางหนึ่ง เช่น เอาเราอยู่หมายถึงว่าอาจจะเป็นวิธีการคือของพวกนี้มันละเอียดอ่อนมันพูดไม่ได้ แต่ว่าอย่างแรกคือหนึ่งเราต้องตื่นหน้ามาเจอคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเจอเขาทุกวัน แล้วหน้าแบบฟิสิกอลล่ะฟิสิกอลอ่ะแบบหน้าตาอะไรอย่างงี้ต้องเป็นยังไง ฟิสิคอลตอน เต้าหู้ มันก็สุดท้ายมันมาตายที่เต้าหู้ ชอบเต้าหู้ แต่ เต้าหู้คือหมายความว่า หมวยตีเขาขาว น่ารัก คือแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ ไซ มี ซิ่งไม่เกี่ยว ตอนนี้มันอาจจะมีที่แบบว่าแบบเจอแล้วแบบไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแต่ก่อนเวลาเราชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะคือเราจะเห็นแล้วแบบอุ้ยคนนี้แบบโอ้โหชอบมากเลย แล้วเราก็จะแบบมุ่งมั่นที่จะจีบพอมันเราชอบไทป์แบบนี้แล้วเราก็จีบไม่ติดถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้พอเรารู้สึกพอเราโตขึ้นเราก็เปิดกว้างใครเข้ามาเราก็พยายามจะเรียนรู้พอเรียนรู้เสร็จปั๊บเฮ้ยพอไปมาอ้าวเฮ้ยไม่ได้ตรงไม่ใช่ว่าไม่ได้ตรงจริตเราจริงๆนี่หว่าคนน่ะหลายๆคนนะเขาคิดว่าเปลี่ยนบ่อยหรือบางคนเปลี่ยนบ่อยมันไม่ใช่นะแต่พอเราลองคุยไปปั๊บไม่ใช่เราก็บอกกัน แต่เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าการเปลี่ยนบ่อยมันไม่ใช่ประเด็นเว้ยเพราะว่าการเปลี่ยนบ่อยอ่ะมันคือการที่แบบ try and ค้นหา error ค้นหา try and error อ่ะคือแบบคนนี้ไม่ใช่ก็คืออย่าเสียเวลากันดีกว่า ถูกแล้วหลายคนที่กูไปคุยกับเขาหรืออะไรกับเขาอะคุยแบบจริงจังอะเราก็ไม่ได้ไปล่วงเกินอะไรเขานะไอ้ล่วงเกินเราไปล่วงที่อื่น ถึงขนาดต้องแหงะหน้าไปดูพ ใช่ ร้อมกันเลย กูก็หันไป ใช่คนที่มาร้องผมร้องไห้กับกูปะ ร้องห่มร้องไห้อะไรเดี๋ยวกูตีแทงเลย งั้นเดี๋ยวคืนนี้กูรอดูอาการมันดีกว่าแล้วกูเดี๋ยวไปดูถ่ายอินเสิร์ตไว้ ดูลีลาเหรอ จะได้มาอินเสิร์ตใช้ในรายการ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะติด humble เลย นี่แหละครับบุคคลที่เขาพูดในรายการว่าเขากำลัง humble แล้ว ประมาณนั้น ไม่ได้ละคือผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงเพราะผมกำลังจะมีหลานสาวแล้วผมไม่อยาก โอ้ย ให้ ไอ้เหี้ยห่วงหน้าดูเลยอ่ะถ้าเกิ คิด ดน้องเริ่มโต ปั้น อ่ะ คิดว่าปั้นจะมีลูกไหมอยากมีลูกปะ ก็อยากที่จริงอยากมีนะ แต่ว่าต้องมันก็ต้องก่อนมีลูกก็ต้องหาคนนั้นก่อนถูกไหมล่ะเอาตามสูตรป๊อกปิยธิดาป่ะ เลิศใช่ พี่ป๊อกแนะนำ ป๊อก บอก เวีย ว่า นิยาบอกว่าปั้นต้องหาแฟนรวยนะปั้น เอ้า อย่างน้อยๆชอบไม่ชอบเขาไม่ดีต่อให้แฟนเราไม่ดี อย่างน้อยๆเขาก็มีอะไรที่ plus อยู่ บลัสอยู่ แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไปก็รักกันเองแหละ ใช่ป๊อกเวียนิยาบอกว่าคือจริง ๆ แล้วฟังแล้วอาจจะดูเฮี้ยแต่ต่อให้เราเฮี้ยหรือเขาเฮี้ยเขาก็ยังมีข้อดีอยู่สักหนึ่งอย่าง มีคนสอน จากปากป๊อกเวียนิยา กูขยันทำงานก่อนวะผู้หญิงจะได้มองกูอย่างนี้บ้างกูอยาก ต่อ ข ให้ ยันก่อน ต่อให้เราเฮี้ยเราก็ยังมีข้อดีเสมอ แต่ทั้งหมดเราจะกลับมาทำงานจบสวย แต่บ้านฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรบ้าง ครับผมตอนนี้เลิฟรักทักเข้าซอยนะครับผมแท็กเพื่อนเที่ยวทางช่องโมโนกับน้องเฟยนะฮะแล้วก็มีรายการชื่ออะไรนะ
เสเพ ใช่ ต้มผัดแกงทู พอแล้วไม่แล้วก็มีทุกอย่างใน ทุกอย่างใน YouTube ใน YouTube ใน IG ไปดูของไอ้ปั้นได้ ไอ้เหี้ยไอ้พิษเหมือนต้องให้บทอะ แล้วก็ ไอ้พี่เหมือนผู้จัดการไหนแต่ ผลงานต่างๆ ก็ไปดูเอาเอง เออ เดี๋ยวออกเดี๋ยวเห็นเอง แล้วใครอยากเจอปั้นจันเจอตามผับตามบาร์นะครับแถวทองหล่อได้ คืนนี้เลย ทุกคืนวันศุกร์ ฝากด้วยครับผับใหม่วัดปราโมชครับ ชื่อร้านว่า บาร์335ครับ แล้วก็ บาร์ ฝก 335 เรา สุขุมวิท39ครับ ครับ2 ถึง 33 เฮ้ย ครับผม โอ้โหน้องคนนี้ที่ซื้อไอติมพนักงานโคตรคูล เอาอีกแล้ว เอาละ เอาอีก ล้ แล้ อ ว เล่นล้อเล่น เออ เฮียปล่อยให้เด็กเขามีทางเดินบ้างเลยปั้นเลย ล้อเล่นมุกไอสัตว์มุก